วันนี้มาคุยเรื่องแคมชาร์ปกันดีกว่าครับอันนี้เดี๋ยวจะเขาเรียกอะไรนั่งนึกมีอะไรที่ยังไม่พูดบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องเก็บตกจุกจิกครับเพราะเรื่องเมนผมคุยหมดแล้วเป็นทำเป็น100 EP แล้วนี่มาคุยเรื่องแคมป์วันนี้นึกขึ้นได้ว่าดีคุยกับน้องๆที่ทักมาทางเพจนะครับเขาก็มาถามนู่นถามนี่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเพราะผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้จับทุกรุ่นแต่บางทีน้องที่ติดตามช่องอยู่ก็ทักมาถามเรื่องนู่นนี่ผมก็รู้โดยหลักการแล้วก็รู้โดยเชิงทฤษฎีวิชาการอะพอเราเจอน้องๆที่ได้จับรถจริงเขาจะถามแล้วก็พอมีความรู้อยู่แล้วเราก็แนะนำอะไรได้ทีนี้ก็มีน้องคนนึงมาถามเรื่องแคมไม่สมมาตรพอพูดปุ๊บผมก็ติ้งผมก็เจอบ่อยแต่ว่าผมไม่เคยหยิบเรื่องแคมมาพูดแบบเจาะลึกหน่อยเลยก็เลยจะพูดรวมเลยนะครับรวมเลยก็คือแคมแต่ละแบบแคมมันเป็นยังไงบ้างแคมเนี่ยใครดูคลิปนี้ก็น่าจะไม่ต้องบอกมันคืออะไรมันก็โดยพื้นฐานคร่าวๆก็คือมันเป็นตัวกำหนดจังหวะการเปิดปิดวาล์วของรถ4จังหวะมันก็จะมีองศาต่างๆผมก็จะให้เข้าใจโดยภาพกว้างๆนะฮะองศาแคมมันมี2อย่างจริงๆมันมีหลายอย่างเลยแต่เอาแบบว่าผมยังไงเอาแบบค่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับทริปนี้อาจจะยาวแล้วก็ใช้เวลาหน่อยผมอาจจะพูดบางอย่างบางจุดจะเน้นหน่อยบางจุดจะไม่เน้นหน่อยอย่างแรกคือแคมโดยทั่วไปอ่ะแคมมันมีลูกแคมเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับแคมมันมีเหมือนรูปทรงไข่อะเป็นกลมฐานโค้งแล้วมีโหนกขึ้นไปที่เราเคยเห็นกันไอ้ลูกเนี่ยมันก็จะมีองศาของมันแคมหมุน1 รอบมันก็จะได้รอบเครื่องหมุน2 รอบแสดงว่าแคมเนี่ยหมุน1 รอบไม่ว่าจะองศาใดหมุน1 รอบนะครับเครื่องก็จะหมุน720 องศาเห็นภาพดังนั้นตัวแคมที่เขาบอกว่าแคมตัวนี้220 องศาแคมตัวนี้280 องศาเนี่ยคือเขานับจากจุดที่โหนกว่าจุดที่แคมยกกี่องศาแน่นอนอันนี้คือองศาของตัวลูกแคมนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกองศาหนึ่งคือองศาเปิดปิดซึ่งเปิดปิดมันก็จะต้องขึ้นกับตัวเข้าเหวี่ยงด้วยเช่นแคมตัวนี้ ID เปิดที่10 องศาก่อนศูนย์ตายบนและปิดที่15 องศาหลังศูนย์ตายล่างอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือองศาของตัวลูกแคมที่ไปใส่ประกอบกับเพาเข้าเหวี่ยงแล้วก็คือมันจะหมุนไปกับการทำงานของเข้าเหวี่ยงแสดงว่าโดยตัวลูกแคมเนี่ย260 องศา2 ลูกอาจจะทำงานเปิดปิดคนละแบบกันก็ได้แต่ตัวลูกแคมมันเท่ากันแต่ว่าจังหวะเริ่มเปิดอาจจะเริ่มเปิดและปิดไม่เหมือนกันเช่นอันนึงอาจจะเปิดก่อนศูนย์ใต้บน10ปิดหลังศูนย์ใต้ล่าง30อันนึงอาจจะเปิดก่อนศูนย์ใต้บน5 องศาแต่ปิดหลังศูนย์ใต้ล่าง35อะไรเงี้ยครับองศามันเท่ากันแต่การเปิดปิดไม่เท่ากันแล้วโอเวอร์แลปต่างๆมันก็ไม่เท่ากันทีนี้ในพูดถึงแคมลูกเดียวถ้าพออยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยทำงานมันก็จะมีแคมไอเสียลูกหนึ่งแคมไอดีลูกหนึ่งมันทำงานสอบสารกันมันก็จะมีโอเวอร์แลปก็คือจังหวะที่แคมไอดีเปิดแล้วแต่แคมไอเสียยังไม่ปิดหรือเอาแบบว่าง่ายๆคือปกติเนี่ยพอจุดระเบิดใช่ไหมจุดระเบิดปุ๊บเราก็จะหมุนก็จะเป็นจังหวะคายก่อนคายก็คือเครื่องยนต์จะคายไอเสียก็จะเปิดแต่จังหวะไอเสียเปิดเนี่ยไอเสียก็จะปิดเรื่อยๆแต่ถึงจุดเนี้ยไอเสียยังปิดไม่สนิทเลยไอเสียยังไม่ทันปิดเลยไอเสียจะแบบเลื่อนไปใกล้แล้วจะปิดแล้วไอดีเปิดสวนขึ้นมาเลยทั้งนี้ก็คือเพื่อให้เครื่องยนต์หมุนสมูทเขาเรียกว่าโอแลปคือจังหวะที่ไอดีเสียเปิดพร้อมกันนั่นเองกี่องศาก็ต้องไปดูกันแล้วแต่การออกแบบและจุดเนี้ยมันทำให้เครื่องยนต์หมุนได้สมูทเพราะว่าไอเสียมันยังคาอยู่พอไอเสียใกล้จะปิดแล้วไอดีเปิดสวนมันก็ทำให้เครื่องยนต์หมุนได้ต่อไม่มีแรงไม่มีแวคคัมที่มันมาขวางมันที่ต่างสมมุติว่าถ้าเราไม่มีโอเวอร์แลปต้องรอไอเสียปิดก่อนถึงไอดีค่อยเปิดเนี่ยถ้าสมมติมีจังหวะช่องว่างนะสมมติว่าห่างกันสัก5 องศาคือไอเสียปิดไปแล้วอีก5 องศาไอดีค่อยเปิดเนี่ยมันมีช่องว่าง5 องศามันจะทำให้มียกตัวอย่างนะมันจะทำให้
เครื่องมันหมุนไม่ดีคือมันเกิดแรงดูดคือพอเสียวปิดวาล์วปิดปุ๊บมันจะเกิดเหมือนจังหวะอัดนะมันเกิดแรงแบบแรงขวางการหมุนนะมันมีแวคคัมเป็นสุญญากาศอยู่ มันจะหมุนดีแต่เมื่อ ID เปิดเพราะฉะนั้นเขาเลยมีจังหวะโอเวอร์แลปและให้จังหวะที่ปิดสุดก็เป็นจังหวะอัดจังหวะเดียวประมาณนี้ครับประมาณนี้เอาเป็นแบบคร่าวๆเดี๋ยวจะหารูปขึ้นให้เข้าใจง่ายๆนะครับเอามาพูดเป็นเนื้อหาก่อนนี้แคมก็จะเป็นแคมก็จะมีแคมเดี่ยวแคมคู่แคมเดี่ยวก็คือแคมแท่งเดียวเลยแท่งเดียวมี2โลบเลยครับโลบ ID เสียอยู่ในอันเดียวกันซึ่งโดยส่วนมากถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็จะต้องกดผ่านกระเดื่องเพราะแคมอยู่เป็นเส้นเดียวกระเดื่องก็จะอยู่ซ้ายอยู่ขวาแคมอยู่ตรงกลางแคมคู่ก็แยกเลยไอดีเสียแยกใครแยกมันนะครับทำงานแยกกันโดยใช้โซ่ร้อยหรือจะใช้เฟืองแล้วแต่ออกแบบการกระทุ้งแล้วแต่ออกแบบนะครับมีแคมเดี่ยวแคมคู่แล้วก็แคมเดี่ยว 100% ใช้กระเดื่องเพื่อกดวาล์วแคมคู่มี2แบบอีกแคมคู่แบบกดตรงที่ตูดวาล์วเลยจะมีถ้วยวาล์วกดที่ตูดเลยกับแคมคู่แต่กดผ่านกระเดื่องหลังๆวันเนี้ยเครื่องยนต์ยุคหลังๆที่เป็นแคมคู่นะครับเจนใหม่ที่ออกแบบใหม่อ่ะเห็นบ่อยคือเห็นกดผ่านกระเดื่องบ่อยผู้ดีไซน์เขาอาจจะเจออะไรบางอย่างซึ่งกดผ่านกระเดื่องมันก็มีข้อดีเดี๋ยวจะพูดไปในข้อต่อไปนะครับส่วนใหญ่กดผ่านกระเดื่องใหม่ไอ้รุ่นใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์ที่ออกแบบมานานแล้วก็ยังกดตรงอยู่อันนี้แล้วแต่การออกแบบนะครับก็ยังมีทั้ง2แบบเอาเป็นว่ามี2แบบไม่มีอะไรดีกว่ามีข้อดีข้อเสียนะครับต่อมาพอแคมกดผ่านกระเดื่องหรือกดตรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดระยะลิฟต์ขึ้นลิฟต์ทีนี้เวลาเราพูดลิฟต์เท่าไหร่เนี่ยถ้าคุยรุ่นเดียวกันมันก็จบปัญหาอย่างเช่นเวฟลิฟต์เท่าไหร่แคมลิฟต์เท่าไหร่มันก็จะมีแคมลิฟต์คุยกันที่แคมลิฟต์เพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเวฟองศาแคมยก5 มิลหมายถึงว่าจากช่วงโค้งช่วงก้นนะครับกับช่วงโหนกเนี่ยความต่างมันสูงสุดอยู่ที่5 มิลแต่ตัวนี้มันไม่ใช่ระยะยกของวาล์วนะครับมันเป็นระยะยกของแคมเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันแล้วก็จะสื่อสารกันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนแต่โดยทั่วไปถ้าเป็นรถรุ่นเดียวกันเวฟเหมือนกันก็คุยกันที่ลิฟต์แคมเลยแคมตัวนี้ยก5 มิลก็จบเราก็เป็นที่รู้กันแต่อย่างเราถ้าทำรถหรือจะเข้าใจรถต้องรู้ว่ามันเป็นระยะยกคือลิฟต์แค่ลิฟต์แคมแต่พอมันผ่านกระเดื่องเนี่ยกระเดื่องมันจะมีอัตราทดเช่นบางรุ่นแคมยก5 มิลแต่วาล์วยก8 มิลอะไรแบบนี้ครับมันเป็นอัตราทดมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือแคมยกไม่เยอะแคมไม่ต้ององศาความโหนกเยอะมากจะสามารถยกวาล์วได้เยอะข้อเสียก็คือมันมีน้ำหนักกระเดื่องมันมีน้ำหนักมันก็เป็นภาระเครื่องยนต์อย่างหนึ่งครับมันก็ต้องดูที่การออกแบบพอลิฟต์แคมลิฟต์วาล์วทีนี้พอมาฝั่งแคมคู่โดยมากเป็นกดตรงถ้าแบบกดตรงนี้เราไม่ต้องคิดมากครับก็คือแคมลิฟต์เท่าไหร่วาล์วลิฟต์เท่ากันเพราะมันกดตรงแต่มันมีข้อเสียนิดนึงครับไอ้พวกกดตรงเนี่ยมันไม่สามารถออกแบบให้ลิฟต์วาล์วสูงมากได้เพราะว่ามันต้องให้แคมสูงไปด้วยแต่เขาแก้ได้เขาแก้โดยการเพิ่มฐานเพิ่มเบสแคมก็คือตัวฐานแคมอาจจะใหญ่ขึ้นก็อาจจะ28-30 มิลแล้วเพื่อให้ใช้ลิฟต์ที่สูงขึ้นได้ครับมันก็แก้ได้มันดีไซน์มันได้หมดแต่มันมีข้อหนึ่งคือถ้าองศาแคมมันสูงถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะประมาณว่าแคมมันต้องโด่งแล้วมันการออกแบบให้มันโด่งอ่ะในองศาที่ต้องการอ่ะบางทีมันมีข้อจำกัดเอาเป็นประมาณนี้ครับเขาหลังๆเลยมีการแก้ดีไซน์ซึ่งมีการอันนี้ก็เจ๋งอีกอย่างนึงอันนี้ก็มีใช้ในหลายรุ่นแล้วครับก็คือเป็นแคมคู่แต่ยังมีกระเดื่องอยู่อันนี้มีใช้ในรถบ้านเราก็มีใช้ในCRF เครื่องบล็อก CRF 250-300ครับเป็นแคมคู่ก็จริงแต่เขาใช้แคมคู่1 สูบเนี่ยแคมก็ใช้แค่โหลบเดียวแล้วก็ผ่านกระเดื่องหน้าตาแบบนี้แคมก็จะกดตรงนี้ข้อดีก็คือพอมีกระเดื่องเนี่ยครับไอ้ตรงตัวลูกแคมเลยอะลิฟที่ลูกแคมไม่ต้องเยอะเพราะพอลิฟลูกแคมไม่เยอะทรงแคมมันก็จะดูสมูทมันไม่ต้องโด่งแหลมมันก็ทำให้เค
รื่องยนต์เงียบแล้วพอมีอันนี้จากเครื่องยนต์ CRF นะพอมีกระเดื่องมันสามารถฝังโรลเลอร์ไว้ที่กระเดื่องได้พอมีโรลเลอร์มันก็ลดความฝืดที่ตัวกระเดื่องที่ตัวเวลาหมุนมันก็ลดความฝืดลดการสึกหรออะไรได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งข้อดีของเครื่อง CRF เนี่ยพอมีกระเดื่องเนี่ยเวลาตั้งวาล์วเนี่ยถอดแกะสลักกระเดื่องไม่ต้องถอดแคมมันไม่วุ่นวายถอดสลักกระเดื่องแล้วก็แง้มใส่ชิมได้เลยอันนี้คือข้อดีของ CRF จะง่ายกว่าแต่ถ้าพวกแคมกดตรงที่มีถ้วยวาล์วเวลาเราตั้งวาล์วต้องถอดประกับแคมต้องยกแคมขึ้นยกถ้วยวาล์ววัดชิมวุ่นวายมากเลยเพราะนั้นค่าแรงช่างก็จะสูงกว่านะครับสำหรับรถที่เป็นแคมกดตรงถ้าแคมมีกระเดื่องในบางรุ่นก็ค่าแรงน้อยกว่าเครื่อง CRF นะครับอย่างที่แต่ก็มีที่ทำยากมันก็คือมันจะมีบางยี่ห้อก็จะเป็นแคมคู่แต่กดผ่านกระเดื่องแต่กระเดื่องไม่มีโรลเลอร์กันมันเป็นแค่เหมือนกระเดื่องต่อขาแล้วกดเพื่อให้มันมีอัตราทดเนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าตัวลูกแคมอาจจะลิฟต์5แต่ตัววาล์วอาจจะลิฟต์8อะไรประมาณนี้มันมีอัตราทดไอ้พวกนี้เห็นใช้อยู่ก็ใน KTM 390ในเคยทำคลิปไปแล้วซูซูกิตัวพันรุ่นเจนใหม่ๆก็จะมีแคมกดกระเดื่องแต่อีกอันนึงมีเพิ่งนึกขึ้นได้มีแบบพิสดารมาแล้วมีเครื่องตระกูล450 Honda ซึ่งผมไม่ได้ตามมากนะครับไม่รู้ว่าปัจจุบันยังเป็นระบบแบบนี้ไหมซึ่งข้อมูลที่ผมมีอาจจะ5 ปี 8 ปีที่แล้วแต่เครื่องเจนปัจจุบันไม่ได้ตามแต่ให้รู้ว่ามีเครื่องแบบนี้ก็คือ Honda เครื่องวิบาก450เขาใช้แคมเดียวแต่กดตรงด้วยกระเดื่องด้วยก็คือตัวโหลบแคมโหลบแคมลูกเดียวมีโหลบแคมกดที่ฝั่งหนึ่งครับจำไม่ได้ฝั่งไอเดียเสียนะครับฝั่งหนึ่งกดตรงที่ถ้วยวาล์วเลยกดตรงที่ตูดวาล์วเลยแล้วพอกดตรงแล้วมันมีโหลบแคมอีกโหลบหนึ่งกดผ่านกระเดื่องไปกดอีก2วาล์วที่เหลือก็คือทั้งกดตรงทั้งกระเดื่องในตัวเดียวกันอันนี้ก็เป็นแคมของ Honda ซึ่งชื่ออะไรเดี๋ยวหาขึ้นให้ Honda 450ตระกูลนี้ใช้ตระกูล450อันนี้ก็คร่าวๆพื้นฐานเกี่ยวกับแคมว่ามีแคมแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็แคมมันก็สำคัญมากในเครื่องยนต์ของเราครับมันเป็นหัวใจของการเป็นบุคลิกของเครื่องยนต์จะสร้างย่านกำลังรอบไหนให้เป็นรถรอบเป็นรถทอร์กอะไรแคมนี้มีผลมากองศาแคมนี่มีผลผมให้ 80% ที่เหลือก็จะเป็นใบวาล์วเป็นขนาดของพอร์ตความยาวความสูงความกว้างพอร์ตอะไรพวกเนี้ยรวมๆแต่80ผมให้แคมเป็นตัวกำหนดเลยต่อมาการวัดแคมองศาแคมที่คุยกันแบบถ้าคนไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าอย่างถ้าในแมนนวลในคู่มือของตระกูลคาวาซากิหรือยามาฮ่านะครับเขาจะวัดองศาแคมที่ 0.1 หมายถึงเวลาเขาวัดเวลาแคมหมุนเนี่ยไดโอเกตไป 0.1 เขาเริ่มนับเลยแต่ถ้าแมนนวลของ Honda เขาจะวัดที่1มิลหมายถึงแคมต้องกดให้วาล์วยกไปแล้ว1มิลถึงจะเริ่มนับองศาแคมผมขอแยกง่ายๆทางคาวาจะนับองศาแคมยกแค่ 0.1 หรือแค่แตะก็นับเลยองศาแคมส่วนยามาฮ่าต้องยก1มิลถึงจะนับดังนั้นเวลาคุยองศาแคมเนี่ยบางเจ้าไม่บอกว่าแคมเขาวัดที่กี่มิลบางเจ้าแต่โดยทั่วไปบ้านเราก็คือช่างยนต์ที่เรียนมาสมัยก่อนมันจะมีเครื่อง Honda เขาให้โรงเรียนเยอะแล้วคู่มือ Honda เขาจะปล่อยให้โรงเรียนเพื่อเอามาสอนเด็กเยอะครับมันอาจารย์หรือคุณครูที่ยังสอนอยู่มักจะใช้ค่า1มิลเป็นเกณฑ์นะครับก็เท่ากับว่าแคมตัวนี้ยกองศา220วัดที่1มิลก็เป็นที่รู้กันบางยี่ห้อเขาเขียนแอด1มิลเลยก็อันนี้คือป้องกันการสับสนแต่ถ้าเซิร์ชเว็บเมืองนอกบางเจ้าเขาไม่บอกถ้าไม่บอกเขาจะบอกเลยแคมตัวนี้280องศา320องศาซึ่งถ้าเป็นวัดที่1มิลมันวิ่งไม่ได้ถ้าเป็นแคม280 320เนี่ยโดยมากมักจะวัดที่ 0.1 นะครับถ้าเป็นแคมแต่งเมืองนอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าต้องไปอ่านสเปคอีกทีต้องดูสเปคอีกทีว่าเขาวัดที่ส่วนไหนแต่ถ้าเป็นในเมนวลนะครับในเมนวลคาวายามาฮ่าก็จะใช้ 0.1 Honda ใช้วัดเริ่มมาที่1มิลดังนั้นมันต่างกันเยอะไหมผมหาตัวเลขมาจากที่เคยลองนะมันต่างกันได้ถึง3-40องศาเลย
มันอยู่ที่องศาแคมด้วยอยู่ที่ความชันของแคมด้วยคือต่างกันนี่หมายถึงว่าถ้าแคมวัดแบบ Honda คือวัดที่1มิลแล้วเริ่มนับเนี่ยอาจจะวัดได้220องศาของโหลบแคมนะครับแต่ถ้าวัดที่ 0.1 อาจจะวัดได้ถึง260คือมันต่างกันเยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารกันช่างด้วยกันหรือเพื่อนกันเนี่ยต้องคุยชัดว่าแคมองศาเท่าไหร่แต่โดยมากเดี๋ยวนี้ผมชื่นชมอย่างร้านลงกลึงต่างๆที่ขายแคมเขาจะบอกเลย1 มิลก็คือเป็นที่จบรู้กันว่าวัดเริ่มวัดที่1มิลคือวัดแบบที่ Honda นิยมใช้นะครับนี่ก็ประมาณนี้อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยรูปทรงแคมก็จะมีแคม2แบบเลยสมมาตรก็คือแบบรูปไข่ที่เรารู้จักกันกับไม่สมมาตรคือมันจะเย้มันจะเป็นรูปไข่ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งมันจะโยเยอะแต่จริงๆแคมมันคิดได้หลายแบบแคมสมมาตรก็เรารู้จักกันไม่สมมาตรก็มันทำให้วาล์วยกนานขึ้นแต่จริงรายละเอียดมันมียิบย่อยกว่านี้ก็คือในองศาแคมที่เท่ากันอย่าง260ผมชอบใช้ตัวเลขเนี่ยมันเจอบ่อยแคมองศาเนี่ย260 270 272 264มันจะอยู่ในรถทั่วๆไปมันจะหาง่ายก็ชอบใช้ตัวเลขเนี้ยผมว่าแคม260องศาเหมือนกันนะสมมติมี3ลูกเลยอาจจะได้กำลังเครื่องยนต์ได้บุคลิกเครื่องยนต์ไม่เหมือนกันก็ได้ครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับลักษณะของแคมเนี่ยมันมีวิธีดูงี้สมมุติแคมยกตัวอย่างแคม260องศาเท่ากันมันจะมีครับแคม260เท่ากันอัตราการยกของวาล์วต่อองศาแคมไม่เหมือนกันมันจึงเกิดแคมองศาเดียวกันที่ไม่เหมือนกันขึ้นมายกตัวอย่างเช่นแคมลูกแรกแคมเบอร์1 260องศาเท่ากันแต่สมมุติแคมหมุนไป50องศาวาล์วอาจจะยก5มิลเพื่อความง่ายนึกออกนะตั้งแต่เริ่มแตะวาล์วหมุนไป50แคมหมุนไป50องศาวาล์วยก5มิลแคมอีก1ตัวองศาเท่ากันเลยแต่พอแคมหมุน50องศาวาล์วเนี่ยอาจจะยก6มิลอีกตัวหนึ่งองศาเดียวกัน260แต่แคมหมุนไป50องศาวาล์วอาจจะยก8มิลหรือยกตรงยอดเลยอันนี้ครับคือองศาแคมที่มีอัตราการยกวาล์วไม่เท่ากันคือองศาแคมบางยี่ห้อมันแหลมมากคือรถส่วนใหญ่รถเดิมเป็นมันแหลมมันก็ต้องการให้วาล์วค่อยยกค่อยปิดคือเน้นแรงบิดก็จะดีรถพวกนี้รอบก็จะตื้อหน่อยแต่ก็รถใช้งานก็ไม่ต้องซีเรียสก็จะเป็นแคมประเภทนี้อีกแคมหนึ่งก็เป็นไฮเปอร์ฟอร์มานซ์หน่อยองศาเท่ากันเลยไม่ได้ต่างกันเลยแต่มันโค้งกว่าตรงหัวแคมมันจะโค้งกว่าดังนั้นมันก็จะยกขึ้นไปเร็วกว่าในที่แคมหมุนเท่ากันแล้วก็มันจะค้างอยู่ตรงที่จุดที่วาล์วยกสูงครับค้างอยู่นานกว่าจากแคมองศาน้อยอาจจะขึ้นแล้วก็ลงเลยแต่ไอแคมที่ performance สูงมาหน่อยก็อาจจะขึ้นเร็วแล้วก็ค้างอยู่ช้าค้างอยู่ข้างบนนิดนึงแล้วก็ลงเลยอีกอันหนึ่งคืออันนี้คือพีคสุดคือแคมไม่สมมาตรไอ้นี่อีกแบบนึงนะแคมแบบที่3ก็คืออาจจะแบบช่วงเปิดมันแบบว่ามันเปิดแล้วไปอยู่ที่ค้างอยู่ที่จุดที่เป็นลิฟต์เกือบสูงสุดเลยแล้วแช่อยู่นานกว่าแคมที่เป็นสมมาตรนะมันจะค่อยๆลงแต่นี่คือค้างอยู่นานแล้วก็ค่อยปิดฉับซึ่งมันเป็นงานออกแบบที่มันต้องลงลึกแต่เอาเป็นว่าผู้ผลิตต้องการให้วาล์วเนี่ยยกแช่นานๆเลยทีนี้3แบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงองศาแคมธรรมดาที่แบบแหลมขึ้นแล้วก็ลงเลยอันนี้คือแน่นอนครับเน้นแรงบิดประหยัดน้ำมันรอบไม่สูงมากส่วนที่ performance สูงมาหน่อยก็คือหัวทู่หน่อยองศาเท่ากันหัวทู่หน่อยองศาเปิดอาจจะยกวาล์วได้เร็วขึ้นแล้ววาล์วค้างมุนนานขึ้นอันนี้ก็เน้น performance ขึ้นมานิดนึงอยู่ที่การออกแบบ performance ที่เครื่องยนต์รับได้มันก็ผู้ผลิตก็จะรู้ว่าประมาณไหนแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแคมไม่สมมาตรก็คืออันนี้คือเปิดยาวแช่เลยพวกเนี้ยเน้น performance อยู่แล้วแต่ทำไมหลายเจ้าผู้ผลิตหลายเจ้าเลือกใช้ไม่สมมาตรหลายเจ้าเลือกใช้สมมาตรเพราะว่าแคมไม่สมมาตรมันมีข้อเสียครับจุดหนึ่งก็คือถ้าเครื่องยนต์แรงดูดไม่เหลือดูกันโดย GC โดยวาล์วอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่เหลือถ้าใส่แคมไม่สมมาตรเนี่ย
ถ้ารอบไม่ถึงมันจะขี่ไม่ได้มันจะออกแล้วมันจะแบบมันจะขี่ไม่ได้ในรอบต่ำเลยครับคือความเร็วไอดีมันจะตกเลยเพราะอยู่ดีเรายกวาล์วสูงเลยยกคือมันจะสัมพันธ์อย่างนี้เอาฝั่งไอดีดีกว่าลูกสูบเริ่มดึงไอดีจะเริ่มเปิดถูกไหมครับจริงไอดีมันเปิดก่อนแหละแต่ว่าเอาว่าพร้อมกันพอดีเริ่มเปิดมันเปิดสูงเลยแต่ลูกสูบขึ้นที่ยังไม่เร็วมากทำให้ช่วงเนี้ยความเร็วไอดีมันต่ำถ้าแรงดูดไม่เหลือไอดีมันจะตกแล้วมันจะแบบเครื่องมันจะสำลักมันจะออกเหมือนอารมณ์เราใส่ลิ้นใหญ่เกินไปครับมันก็จะออกดังนั้นเครื่องที่จะใช้แคมรูปแบบนี้ได้ต้องที่ผมสังเกตนะต้องแรงดูดเหลือมากเอาเป็นรถจริงๆดีกว่ารถจริงเนี่ยก็มีดุ๊ก390อันนี้คือต้องขอบคุณน้องที่ถามมานะน้องสายใต้ทางถามมาก็เลยได้เอาความรู้ที่พอมีมาเรียบเรียงแล้วมาแบ่งปันกันพวกดูกติบางรุ่นทำไมถึงใช้พวกนี้เพราะว่าเอาอย่างดุ๊กเนี่ยแรงดูดเหลือเยอะมากเพราะลูกดุ๊ก390นี่ชักระยะชัก60มิลลูกน่าจะ89-90มิล89มิลคือเพราะนั้นจุดที่ลูกสูบเริ่มเคลื่อนต่อให้เริ่มเคลื่อนช้าครับวาล์วเปิดสูงได้เพราะว่าแรงดูดมันยังเหลือเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวเอามันให้ชัดรถเล็กก็มีใช้นะรถเล็กก็มีใช้ตระกูลคาวา2วาล์วพวก KLX 150 125ก็จะใช้แคมแบบไม่สมมาตรเหมือนกันทำไมลูกเล็กแรงดูดมันเหลือขนาดนั้นเลยถึงใช้ไม่สมมาตรได้เหลือครับเพราะว่าพวกคาวาพวกเนี้ยใช้2วาล์วพอ2วาล์วเนี่ยแรงดูดก็ยังมีเหลืออยู่เทียบกับขนาดลูกสูบและช่วงชักครับมันก็เลยใช้แคมไม่สมมาตรได้คือพวกตระกูล125 150ของคาวาที่เป็นรถวิบากครับก็จะใช้แคมไม่สมมาตรเหมือนกันจากโรงงานเลยแล้วก็ทำไมเขาใช้ได้เพราะแรงดูดเขาเหลือแล้วก็การรีดพลังซึ่งถามว่ารีดได้ไหมก็มันก็เป็นรถ125ที่แรงกว่ารถบ้านรถเวฟแต่มันก็ไม่ได้แรงมากแต่ว่าแคมก็คงช่วยระดับหนึ่งครับก็คือใช้ไม่สมมาตรจากโรงงานกันแรงดูดมันเหลือก็ประมาณนี้มันมีข้อดีข้อเสียแต่ละอันก็คือแคมธรรมดาเราก็เจอกันบ่อยแคมซิ่งส่วนใหญ่ที่มีตลาดก็จะเป็นแคมสมมาตรนะเพราะมันออกแบบง่ายกว่าแล้วก็อาการออกน้อยกว่าคือการที่จะออกแบบแคมไม่สมมาตรให้มันพอดีกับรถมันยากเขาเลยสายแคมซิ่งเขาเลยง่ายออกแบบแคมสมมาตรแต่ให้หัวทู่หน่อยแล้วก็ไปเพิ่มระยะลิฟต์เอาลิฟต์รวมเอามันไม่ต้องทำโยเนี่ยมันจะมีผลตอนพวกจังหวะโอแลปอะไรแบบเนี้ยโอแลปมันถ้าเกิดมันยกวาล์วมันยกเยอะเกินมันอาจจะใบวาล์วเกี่ยวกันได้ครับเขาต้องการมันดีแค่ให้มันโอแลปนานแต่ว่าวาล์วไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยเพราะพวกเลซี่แคมก็ต้องการโอแลปนานเพื่อให้รอบมันหมุนได้ง่ายแต่มันก็ต้องแลกครับแรงบิดที่หายไปแต่ก็โอเคเขาใช้รอบดันขึ้นไปเพื่อหาม้าแทนแล้วก็ใช้กระดาษที่สูงมากเพื่อสร้างแรงบิดพอกระดาษสูงมากได้แรงบิดคูณรอบก็เป็นแรงม้าดังนั้นพอกระดาษสูงสร้างแรงบิดแล้วพอโอเวอร์แลปนานหน่อยเครื่องยนต์ก็หมุนง่ายพอหมุนง่ายเนี่ยมันก็ปั่นรอบได้เยอะก็จะได้แรงม้าเยอะเป็นทวีคูณก็ประมาณนี้อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าลองค่อยๆฟังทำความเข้าใจและจะหารูปขึ้นให้นะครับเป็นเรื่องที่ผมดูในเน็ตไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซับซ้อนนะผมเข้าใจแต่เวลาผมมาถ่ายทอดผมก็ถ่ายทอดได้ประมาณนี้เพราะว่าอธิบายค่อนข้างยากยกเว้นมีของแบบนั่งคุยกันอะไรเงี้ยมันจะได้ละเอียดกว่าอันนี้ก็ประมาณนี้แบ่งปันข้อมูลกันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ